เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งขนมบอกทางชมให้รู้ว่าผู้ทรงศิลเหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดินโอ้พระผู้มิลโลกนี้มีเทียมองค์เดียวพระเสโทซึ่งร่างกลางแดดจ้าแดดส่องฟ้าร้อนระรัวทั่วแผ่นดินฝนตกซ้ำน้ำป่าหลากยากกลับคืนทรงพลิกฟื้นป่าเขาลำเนาไพรพระทรงไตรตรีตรองมองทางแก้มิยอมแพ้อยากเห็นฟ้าป่าสดใสเหล่าพวกข้าขอน้อมเกล้าถวายชัยดวงแก้วลิเกไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทีมงานลิเกคณะจำเนียนน้อยดวงแก้วลูกข้าเรือเฮ้ฮัทเชยฮัทเชยมาแล้วจ้าจำเนียนน้อยดวงแก้วลูกข้าเรือยังไงล่ะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่ตาหวานดนตรีปีพาดไม่แข่งฉลามและยุ่งยากประกอบก็สมรองไปทั้งดนตรีไทยแสงสีเสียงด้วยสิ่งและเอ็นซาวด์ที่เสียงด้วยทุกคนระบบโดยทีมบอลโดยมือที่ราชนำไทยก็ถึงเวลามาแล้วเจือเจลดังเท้าวิงวอนให้ทุกหายใจร้อนเต็มแก้วดวงแก้วมาเลยคุณน้าคุณนายยิ่งชายฝ่ายหน้าเบให้สุขสมร่มเย็นเป็นเศรษฐีมันมีเงินทองมีงานเดินทางฉะนั้นราคาไม่แพงมีทั้งเสียงและแสดงไม่แพ้แสดงออกเล่นฉากเล่นไฟคนมามายใจก็เรื่องข้าวเรื่องพอดักรถดักราเราคนมาเป็นกันจำเนียนมาแล้วเงาแสดงมาจะสร้างให้โซ่ใครเรียกกันรูปสวยหน้าเสื้อไม่เดินไม่รันก็ยันยังไปเราหากินความสิ้นไม่ได้หากินความสวยเราไม่เล่นฉากสวยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่รูปประทับนามแต่มามันมาไม่รู้จะทำยังไงแม่ชายยังชายดวงแก้วยังสวยมาช่วยกันเทียอู่ตาตายายดวงแก้วยังสวยมาช่วยกันชมวันมอนิเตอร์มอนิเตอร์ไม่รอเชี่ยวเชี่ยวเฮ้เชี่ยวเชี่ยวโอ้เชี่ยวเชี่ยว
ขอรบรับทุกท่านครับก็สำหรับในภาพของคืนวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านนายกนะฮะแล้วก็ท่านรองพร้อมกับทั้งท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่จัดงานนี้ขึ้นมาซึ่งวันนี้ก็เป็นงานพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลวงพ่อหลวงของเรานะครับ